นะครับเพลงมหาเลิศขึ้นเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับอย่างที่บอกกันไปว่าเราเนี่ยจะได้มีการติดตามนะครับในส่วนของการคุณผู้ชมวันนี้มีการเปิดพิธีด้วยนะในการตัดสัญญาเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าในวันนี้ครับช่วงบ่ายเราจะมีการลงพื้นที่นะครับในส่วนของ3จุดครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่นะฮะในสถานีรถไฟนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีในส่วนของตลาดครับแล้วก็ยังมีในส่วนของพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเราก็จะได้เห็นเนี่ยนะฮะว่าการตัดสัญญาในวันนี้เป็นอย่างไร